เออคือตอนนั้นที่เคยบอกว่าอยากเลิกกับ Adobe อ่ะก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงไวขนาดนี้นะมันเหมือนอยู่ๆวันหนึ่งก็ต้องบอกเลิกกับความสัมพันธ์ที่รู้จักกันมาตั้งแต่มัธยมอ่ะจนวันนี้เรียนจบมาเป็นฟรีแลนซ์ที่ไม่ค่อยจะมีงานละก็ยังต้องมาตัดเครื่องมือทำมาหากินตัวเองอีกแต่ไม่เป็นไรเตรียมใจมาไว้นานละมันควรจะเป็นสเต็ปเล็กๆที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่น่าดู เรารู้จักกับซอฟต์แวร์ของ Adobe ในฐานะที่มันเป็น Industry Standard มาตลอดเลยคือตอนมัธยมเราก็ได้เรียน Photoshop ตอนไปแข่งได้ใช้ Dreamweaver ได้ตัดวิดีโอบน Premiere ทำงานดีไซน์บน Illustrator มีทำ motion ทำ visual effect บน After Effects แล้วก็แบบล่าสุดก็ใช้ InDesign ทำพวกแบบ CI อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็น Ecosystem ของซอฟต์แวร์ Creative ที่นอกจากจะทำงานร่วมกันได้ดีแล้วคือมันเป็นเครื่องมือที่สามารถเอาความคิดหรือไอเดียในหัวเราออกมาทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างได้ดีมากๆอะแล้วเราก็เชื่อว่าคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเนี้ยเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ยนี่มันคือเครื่องมือที่มันมีคุณภาพแต่ปัญหาหลักของเราในวันนี้มันคือเรื่องราคาคือเอางี้เราไม่ได้เกลียดโมเดล subscription เท่ากับเมื่อก่อนคือเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีใครมามัดมือชกให้เราจะต้องจ่ายนู่นนี่นั่นทุกวันนี้เราก็ใช้พวกแบบสตรีมมิ่งอย่างแบบ YouTube Premium Netflix Apple Music แล้วเราก็รู้สึกว่าเรายินดีจ่ายเราแฮปปี้ที่ได้ใช้เซอร์วิสพวกนั้นเรารู้สึกว่าเงินที่เราเสียไปมันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้รับมาแต่คือสำหรับ Adobe มันต่างออกไปเพราะเรารู้สึกว่าโมเดลของ Adobe มันไม่ได้ให้ความแฟร์กับเราขนาดนั้นนะพอในอุตสาหกรรมเขาใช้ตัวนี้กันเป็นหลักอะมันก็จะกลายเป็นเหมือนเป็นมาตรฐานที่ทุกคนจะต้องใช้ใช่ไหมเราก็ต้องยอมจ่ายไม่ว่ามันจะ overprice แค่ไหนหรือว่าสัญญามันจะไม่แฟร์หรือแบบแผนที่มีให้เลือกมันก็เหมือนแบบไม่ได้ให้เราเลือกจริงๆยกเลิกก่อนก็ต้องจ่ายค่าปรับถ้าไม่อยากโดนผูกสัญญาก็ต้องยอมจ่ายแพงขึ้นปัญหามันเต็มไปหมดเลยที่เรารู้สึกว่ามันมีเรื่องของความเป็น corporate greed ที่เขาทำได้เพราะว่าเขาเป็นเจ้าใหญ่ในตลาดเนี้ยแต่ทำไงได้อะมันมีตัวเลือกให้เราที่ไหนอะ or is it ที่จริงมันก็มีแบบ choice มากมายที่คนเขารวบรวมมาให้เป็น alternative สำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเดินออกมาจากวังวนนี้สักทีหนึ่ง and for me I think it's my time to finally leave this walled garden behind เราช้อยแรกที่เราเริ่มเปลี่ยนเลยสำหรับงานดีไซน์คือ Affinityมันเป็นโชคดีของเรามากจริงที่ Affinity เพิ่งรีแบรนด์ใหม่ไปเมื่อปีที่ผ่านมาเป็น Affinity by Canva คือตอนนี้เขาก็กลายเป็นซอฟต์แวร์ที่มีทั้ง Vector Raster แล้วก็ Layout รวมกันในที่เดียวแล้วสิ่งที่ไม่เมนชั่นไม่ได้เลยคือเบสคิดของซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยมันฟรีถ้าสมมติว่าอยากได้ฟีเจอร์ที่มันแอดวานซ์ขึ้นหน่อยคนที่สมัครสมาชิกเป็น Canva Pro เนี่ยก็จะมีให้ใช้ด้วยเหมือนกันซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ฟีเจอร์ที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะได้ใช้บ่อยขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่าเรายินดีที่จะจ่ายอะเราอยากสนับสนุนแนวคิดเนี่ย This isn't a stunt, it's a statement. It's our commitment to your creative freedom, making all of these tools available at no cost. Now, every student, every freelancer, every studio, every enterprise has equal access to professional creativity.Because creativity, we believe, is not a luxury, it's a right. And คือเราก็ไม่รู้นะว่าสิ่งนี้มันเป็นแค่มาร์เก็ตติ้งหรือว่ามันเป็นคำพูดสวยหรูของวันนี้หรือเปล่าแต่เราชอบอะเรารู้สึกว่าเรา adore แบบแนวคิดนี้มากๆเลย so Canva I heard you I love what you're doing I'm keeping my eyes on you you can call meตัวต่อมาที่เราเปลี่ยนมาใช้ก็คือ DaVinci Resolve คือรู้สึกว่าไม่ต้อง introduce อะไรให้มากมายเลยเพราะว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วแล้วก็มันเป็นหนึ่งใน Video Editing Software ที่ฟรีแล้วให้มาครบเครื่องคือถ้าอยากจ่ายเงินก็จ่ายได้แต่ว่าใช้เวอร์ชันฟรีมันก็คุ้มแล้วอะแต่คือโอเคก็ต้องยอมรับแหละว่า learning curve มันก็ค่อนข้างที่จะสูงคือครั้งแรกที่เปิดเข้าไปก็รู้สึกว่าoverwhelm มากคือมันมีหน้าจอมีปุ่มอะไรให้กดเต็มไปหมดเลยแล้วส่วนใหญ่เราเชื่อว่าหลายคนจะรู้จัก Resolve ในฐานะที่มันเป็น top tier color grading software แต่ต้องบอกว่ามันทำได้เยอะกว่านั้นมากเลยไม่ว่าจะแบบทำ sound ทำ visual effect ทำ motion แล้วล่าสุดอัปเดตล่าสุดมันก็เพิ่ม panel ที่เอาไว้แต่งภาพได้อีกคือตอนเนี้ยมันครบจนไม่รู้ว่าจะอะไรแล้วอะ
คือแน่นอนแหละมันอาจจะต้องแลกมาด้วยกับการที่แบบเราต้องเรียนรู้เยอะมากกับระบบต่างๆแล้วก็ความแอดวานซ์ของมันแต่เราเชื่อว่ามันคุ้มค่าแน่นอนกับสิ่งที่มัน capable อะคือบอกเลยว่าถ้ามีทุนมากพอเราจัดเวอร์ชันสตูดิโอแน่นอนส่วนสุดท้ายที่เราเปลี่ยนก็จะเป็นพวกซอฟต์แวร์ที่ไม่ได้เป็นตัวหลักในการทำงานของเราขนาดนั้นแต่มันเป็นประเภทที่เรียกได้ว่ามีไว้แล้วอุ่นใจมากกว่ามันก็จะมีตัว Acrobat แล้วก็มี Lightroom เราเลือกที่จะแทน2ตัวนี้ด้วยซอฟต์แวร์ที่เป็น Open Source ทั้งคู่เลยคือพอดีไปหามาแล้วรู้สึกว่ามันพัฒนาแล้วมันดูดีอะตัวฝั่งของงานเอกสารเราก็จะใช้เป็นซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Sterling PDF อันนี้นอกจาก UI จะดูดีแล้วรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างครบเครื่องเหมือนกันในแง่ของการทำงานเอกสารส่วนของ Lightroom เราใช้เป็นซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Rapid Raw อันนี้ก็ UI สวยเรารู้สึกว่าใช้งานง่ายไม่มีปัญหาเราไม่ต้องมี learning curve อะไรเยอะเลยหรืออาจจะเป็นเพราะแบบเราไม่ได้เป็นแบบ power user ของ Lightroom ขนาดนั้นอยู่แล้วเรารู้สึกว่าแบบว่ามันโอเคอะคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนที่เป็นแบบโปรเวลาเขามาใช้เนี่ยสิ่งนี้มันจะสามารถแบบdeliver แบบตามความต้องการเขาได้มากแค่ไหนแต่คือสำหรับเราฟีเจอร์ที่มันพอมีมันแบบ it's get the job done and that's enough so สเต็ปแรกหลังจากที่เรา broke up กับ Adobe ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้คือวิดีโอนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบ in depth ว่าเฮ้ยหลังจากที่สวิสมาแล้วมันดีกว่าหรือว่าแย่กว่ายังไงเพราะเราก็เพิ่งเริ่มใช้ได้ไม่นานยังไม่ถึง1 เดือนเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันยังมีหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้ต้องคอยพยายามปรับกันไปมันเหมือนแบบตอนนี้เราเป็นคนใช้ Adobe ที่แบบแขนเจ็บอะมันจะทำงานช้านิดนึงแล้วก็บางอย่างมันก็มีสเต็ปที่ต้องทำเยอะกว่าตอนที่เคยทำอยู่ใน Adobe มันก็มี learning curve ที่เราจะต้องปรับแล้วก็ต้องเรียนรู้ไปอะแต่เอมหลักสำหรับเราในวิดีโอนี้มันก็คือจะเป็นการบันทึกแล้วก็มาแชร์มากกว่าว่าบางทีไอ้เครื่องมือที่อุตสาหกรรมเขาขีดเส้นว่ามันเป็นมาตรฐานมันอาจจะไม่ใช่เป็น only choice ของโลกใบนี้หรือว่าในปัจจุบันแล้วอะคือทุกวันนี้มันมี choice ให้เราเลือกได้มากมายแล้วก็สิ่งนี้มันสามารถทำอะไรที่เจ๋งแล้วก็ professional ได้ไม่ต่างกันเลยซึ่งโอเคเราเข้าใจว่าสำหรับองค์กรใหญ่สำหรับแบรนด์ลูกค้าหรือว่าในระบบปัจจุบันอะมันอาจจะมี changing cost ที่แบบอาจจะมาในรูปแบบของยอมเสียเงินดีกว่ายอมที่จะต้องมาเรียนรู้ระบบใหม่หรือว่ายอมเสียเงินดีกว่าที่จะต้องมาเปลี่ยน workflow การทำงานใหม่แน่นอนมันเป็นสิ่งที่เราเข้าใจได้แต่สำหรับ individual เรารู้สึกว่า there's no better time to switch อะคือนี่มันเป็นยุคที่ดีที่สุดแล้วอะเราไม่ได้เกิดมาพร้อมกับ legacy ของ Adobe ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องอยู่กับมันตลอดไปเรารู้สึกว่าแบบมันเปิดกว้างแล้วก็เลือกที่จะใช้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆดีๆที่มันมี provide ให้เราได้มากมายเราไม่จำเป็นต้องวิ่งตาม corporate ที่มันไม่แฟร์แค่เพราะว่าเขาเป็นเจ้าตลาดอีกต่อไปแล้วอะสิ่งนี้มันถูกพิสูจน์โดย Blender แล้วว่าในวันหนึ่งอะ Open Source มันก็สามารถกลายมาเป็น Mainstream ได้มี Community ดีๆมีคนมาแชร์กันมีเจ้าใหญ่มีบริษัทยักษ์ใหญ่มาคอยสนับสนุนซึ่งทั้งหมดมันก็เริ่มได้จากการที่มี User เปิดใจใช้และบอกต่อทำให้มันถูกพัฒนามากขึ้นจนวันนึงเราอาจจะไม่ต้องถูกผูกขาดโดยมาตรฐานที่มีเพียง1 เดียวแล้วก็ได้ดังนั้นสำหรับเราอ่ะอิสระในการสร้างสรรค์นะมันก็ควรมาพร้อมกับอิสระในการเลือกของคนที่เป็นผู้สร้างสรรค์งานนั้นๆด้วยเหมือนกัน so this little step of mine might have to go through some changes but I believe it could lead to some even bigger changes